ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าใหญ่แบบเตี้ยครับตาค้างคาวครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบหรือล้างภายนอกภายในหมดแล้วนะครับสนิมเต็มถังเลยครับไล่ล้างออกสะอาดเลยครับนี่ครับเดี๋ยวจะเป่าแห้งแล้วก็ไล่ระบบลมครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ